สวัสดีครับวันนี้ผมจะมาพูดเกี่ยวข้องกับเรื่องของยานอนหลับให้ฟังนะครับยานอนหลับนั้นมันมีหลากหลายชนิดเลยทีเดียวนะครับแต่ว่าชนิดที่คนใช้กันบ่อยๆก็คือเบนโซไดอะซิปีนซึ่งวันนี้เราจะลงลึกกันในเรื่องของเบนโซไดอะซิปีนว่ามันมีผลดีและผลเสียอย่างไรถ้าเกิดว่าเราจะเลิกยานอนหลับเราจะต้องทำยังไงบ้างนะครับพบกับผมนะครับนายแพทย์ธนียวันเป็นอาจารย์แพทย์อยู่ที่ประเทศสหรัฐอเมริกาเชี่ยวชาญโรคปอดการปลูกถ่ายปอดและวิกฤตบำบัดนะครับยานอนหลับนะครับอย่างที่ผมเกริ่นมีหลายประเภทแล้วก็หลายอย่างเนี่ยมันไม่ใช่ยานอนหลับโดยตรงนะครับแต่ว่าบังเอิญมันมีฤทธิ์ข้างเคียงทำให้เราง่วงนอนแล้วบางคนก็เอามาใช้เป็นยาที่ทำให้นอนหลับได้ยกตัวอย่างเช่นยาแอนตี้ฮิสตามีนที่ใช้ลดน้ำมูกนะครับกลุ่มนี้บางคนกินแล้วก็ง่วงนอนแต่ว่าบางคนกินแล้วก็ได้ผลตรงกันข้ามนะครับคือแทนจะง่วงกลับไม่ง่วงครับหงุดหงิดนอนไม่หลับนะครับโวยวายนะครับโดยเฉพาะในเด็กเล็กหรือในคนสูงอายุบางทีก็เป็นเช่นนี้นะครับยากาบาเพนตินซึ่งเป็นยาที่ใช้ระงับการปวดจากเส้นประสาทในคนที่มีปลายประสาทอักเสบพวกนี้ก็ทำให้ง่วงนอนได้นะครับแล้วมันก็ช่วยในแก้ของปลายประสาทอักเสบหรือโรคลมชักบางชนิดได้ยาพริกาบาลินก็มีผลเช่นเดียวกันกับกาบาเพนตินนะครับบางคนกินเมลาโทนินเพื่อให้นอนหลับนะครับแอลเทียนีนพวกนี้เป็นต้นเมลาโทนินถ้าใครจำไม่ได้ผมก็เคยทำคลิปไปแล้วนะครับว่ามันเป็นยังไงก็ลองกลับไปย้อนฟังดูนะครับยาทางจิตเวชบางอย่างเช่นทราโซโดนนะครับแต่ตัวนี้ก็ไม่ให้ระยะยาวเพราะว่ามีผลเสียต่างๆต่อร่างกายได้โดยเฉพาะทางด้านของหัวใจนะครับยาจิตเวชอื่นๆเช่นควอไทอาพีนเซโรควลยาเมทาเซปีนเรมารอนพวกนี้เป็นต้นนะครับเนี่ยนะฮะเราก็ไม่ได้ใช้เป็นยานอนหลับเป็นเหตุผลหลักนะครับแต่ว่าเราใช้รักษาโรคอื่นมันดันมามีผลทำให้เราง่วงนอนก็ใช้ผลข้างเคียงของมันในการรักษาการนอนหลับนะครับอย่างไรก็ตามกลุ่มที่ทุกคนใช้กันบ่อยๆแล้วก็มักจะเคยได้ยินมาบางตัวนะครับมันอยู่ในกลุ่มที่เรียกว่าเบนโซไดอะซิปีนนะครับเช่นอะไรบ้างบางคนอาจจะเคยได้ยินยาลอราซิแพมอาร์ติแวนนะครับยาซาเน็กซ์นะครับซาเน็กซ์ก็ได้ยินใช่ไหมครับยาตัวเนี้ยก็มีชื่อจริงๆว่าอัลพราโซแลมนะหรือยาไมดาโซแลมดอมิคุมนะครับหรือยาโคลนาซิแพมริโวทริลอย่างนี้เป็นต้นนะครับพวกนี้ก็คือยาในกลุ่มเบนโซไดอะซิปีนหมดนะครับยาในกลุ่มนี้มันมีความแตกต่างกันในแง่ของการออกฤทธิ์ครับบางชนิดออกฤทธิ์เร็วแล้วก็นานนะครับมันแบ่งตามความแรงนะครับของยาแล้วก็ความเร็วในการออกฤทธิ์และระยะเวลาที่ออกฤทธิ์บางตัวออกฤทธิ์เร็วแรงและนานนะครับบางตัวออกฤทธิ์เบาๆแต่ออกนานนะครับแต่ละยาก็ใช้ในกรณีที่มันไม่เหมือนกันแล้วแต่ละคนก็ตอบสนองต่อยาไม่เหมือนกันด้วยนะครับไม่เหมือนกันนะครับยาตัวนี้มันไปทำอะไรกับร่างกายยาตัวนี้เนี่ยมันจะเข้าไปสู่ระบบประสาทส่วนกลางก็คือสมองของเรานะครับแล้วก็ไปจับกับตัวรับตัวหนึ่งเราเรียกมันว่ากาบาเอนะครับกาบาเอย่อมาจากแกมมาอะมิโนบิวทิริกแอซิด A นะครับแล้วบนตัวเนี้ยมันก็มีจุดหลายๆจุดซึ่งยามันสามารถไปจับได้นะครับยาเบนโซไดอะซิปีนพอไปจับแล้วมันก็จะออกฤทธิ์ต่างๆก็คือ1มันทำให้เราง่วงนอนอันที่2มันสามารถกันชักได้อันที่3มันลดการเกร็งตัวของกล้ามเนื้อก็คือไปสามารถคลายกล้ามเนื้อได้อันที่4ลดความวิตกกังวลได้นะครับนี่คือฤทธิ์หลักๆของเบนโซไดอะซิปีนดังนั้นบางทีเราจะเห็นว่าใช้เรื่องของการนอนหลับบางกรณีเราใช้เรื่องของโรคแพนิคที่มันมีอาการตื่นตกใจกลัวมากๆนะครับคือมีอาการมือสั่นใจสั่นไม่หยุดนี่ก็กินในตัวนี้เข้าไปสามารถที่จะช่วยได้นะครับแต่อย่างไรก็ตามมันไม่ใช่การรักษาหลักนะครับมันเป็นการรักษาที่อาการเฉยๆแต่ว่าเราจะต้องใช้ยาตัวอื่นในงานไปแก้ไขสาเหตุที่ทำให้เรามีปัญหาเหล่านั้นนะครับนี่คือเบนโซไดอะซิปีนทีนี้ผมจะยกตัวอย่างให้เป็นแบบนี้นะครับยากลุ่มเบนโซไดอะซิปีนเนี่ยปัญหาของเขาคืออะไรปัญหาของเขาคืออะไรแล้วเดี๋ยวเรามาดูว่ายาตัวไหนของเบนโซไดอะซิปีนที่มันมีปัญหาบ้างนะครับปัญหาของเบนโซไดอะซิปีนเนี่ยผมเปรียบเทียบให้เหมือนกับเหล้าแอลกอฮอล์แล้วเนี่ยนะครับมันก็คือแอลกอฮอล์ดีๆนี่แหละนะครับกินแอลกอฮอล์นานๆเป็นไงครับติดแล้วตอนเลิกถ้าเลิกทันทีเป็นไงครับมีอาการถอนนะครับระยะยาวมีผลต่อระบบจิตประสาททำให้สมาธิมันเสียไปความจำแย่ลงนะครับการตัดสินใจก็เสียไปแล้วไม่ได้แค่นั้นมันยังมีผลต่อระบบภูมิต้านทานของร่างกายด้วยครับมันสามารถทำให้ภูมิต้านทานของเราอ่อนแอลงได้ถ้าเราใช้เป็นระยะเวลานานนะครับ
โดยมันจะไปมีผลต่อเซลล์หนึ่งชื่อว่าเซลล์แมคโครฟาจนะครับเซลล์ตัวนี้เนี่ยมันเป็นเซลล์ซึ่งเอาไว้เก็บกินเชื้อโรคแล้วก็เก็บกินเซลล์ที่มันตายไปแล้วนะครับถ้ายาตัวนี้ไปจับกับตัวรับของแมคโครฟาจแล้วก็จะทำให้มันทำหน้าที่ไม่ได้โอกาสที่เราจะไม่สบายติดเชื้อก็จะสูงขึ้นไม่ใช่แค่นั้นครับในคนไหนที่มีเรื่องของการบาดเจ็บนะครับเช่นมีอุบัติเหตุนะฮะเขามีการทดลองเลยนะครับว่าคนที่ได้กลุ่มยาเบนโซไดซิปีนในคนพวกนี้เนี่ยนะครับจะมีโอกาสเกิดริ่มเลือดในร่างกายได้สูงกว่าคนปกติคงไม่มีใครอยากให้เกิดริ่มเลือดใช่ไหมครับเพราะริ่มเลือดมันสามารถไปอุดตันตามที่ต่างๆได้เช่นอุดตันที่ปอดที่หัวใจก็เสียชีวิตได้นะครับนี่คือปัญหาของเบนโซไดซิปีนระยะยาวระยะสั้นมีอะไรไหมมีครับระยะสั้นเนี่ยคือยาตัวนี้มันสามารถกดการหายใจได้กดการทำงานของหัวใจได้หมายความว่าอะไรหมายความว่าถ้าเกิดคนไหนเป็นโรคปอดอยู่ตั้งแต่แรกนะครับหายใจไม่ค่อยได้มีน้ำท่วมปอดง่ายๆนะครับเป็นโรคหัวใจแล้วกินไอ้นี่เข้าไปโรคพวกนี้จะกำเริบได้ครับโดยเฉพาะเมื่อท่านนอนหลับนะครับคนเราปกติเวลานอนหลับเนี่ยจะหายใจช้าอยู่แล้วถ้าได้ยาตัวนี้เข้าไปแล้วก็ช้ากว่าเดิมอาจจะถึงขั้นหยุดหายใจเลยก็ได้นะครับคนไหนที่มีการหยุดหายใจในขณะหลับนะครับมีนอนกรนนะครับมันเกิดเพราะว่าลิ้นของเราแล้วก็เนื้อเยื่อกล้ามเนื้อในช่องคอของเราเนี่ยมันหย่อนคลายตัวลงนะครับก็เลยไปอุดทางเดินหายใจถ้าเรากินยาเบนโซไดซิปีนเข้าไปมันยิ่งทำให้กล้ามเนื้อของเราหย่อนผ่อนคลายมากขึ้นครับก็แปลว่ายิ่งทำให้การหยุดหายใจในขณะหลับของเราเป็นรุนแรงมากขึ้นนะครับคนไหนที่เป็นอยู่ก็จะเป็นหนักขึ้นนะคนไหนที่ไม่เคยเป็นก็อาจจะเป็นครับนะฮะนี่คือปัญหาของยานอนหลับแล้วอย่างที่ผมบอกมันไม่ได้แค่ทำให้ง่วงนะครับมันคลายกล้ามเนื้อด้วยบางคนเรื่องของความจำสมาธิเสียใช่ไหมครับคลายกล้ามเนื้อแล้วกินเข้าไปเกิดอะไรขึ้นคนไหนที่มีกล้ามเนื้ออ่อนแรงนะครับคนไหนที่เป็นผู้สูงอายุแล้วก็กล้ามเนื้อสลายไปแล้วนะครับเรียกว่าภาวะซาร์โคพีเนียกินในพวกนี้เข้าไปแล้วก็โอกาสจะหกล้มสูงขึ้นครับแล้วอย่างที่ผมเคยเล่าหกล้มในคนแก่เกิดอะไรขึ้นครับหกล้มกระแทกสะโพกหักตามมาด้วยการติดเชื้อในกระแสเลือดได้ง่ายมากติดเชื้อในปอดติดเชื้อในทางเดินปัสสาวะทางเดินหายใจนะครับเป็นแผลกดทับแล้วก็มักจะนำไปสู่การเสียชีวิตเพิ่มขึ้นนะครับมันไม่ใช่กล้ามเนื้ออ่อนแรงทำให้คนอายุเยอะเนี่ยเขาหกล้มอย่างเดียวนะครับมันออกฤทธิ์ต่อสมองทำให้ง่วงนอนหรือบางคนไม่ง่วงก็อาจจะให้การตัดสินใจมันช้าลงนะครับการที่กล้ามเนื้อมันอ่อนแรงนะครับรวมกันเนี่ยก็ล้มง่ายขึ้นกว่าปกติดังนั้นในคนสูงอายุกินยาพวกนี้ต้องระวังโดยเฉพาะยาตัวไหนที่ออกฤทธิ์แรงและนานนะครับในกลุ่มเบนโซไดซิปีนตรงนี้แหละครับที่มันเป็นอันตรายทีนี้เวลาที่เราพิจารณาว่าเราจะให้ตัวไหนเนี่ยหมอเขาจะไม่ได้พิจารณาว่าเฮ้ยเราต้องให้ตัวแรงๆเท่านั้นหรือว่าคนมาขออยากได้ขอตัวนี้เท่านั้นก็ไม่ได้นะครับขึ้นอยู่กับว่าคุณเนี่ยอาการเป็นแบบไหนรุนแรงแค่ไหนซึ่งก็จะต้องไปปรึกษาหมอเป็นรายๆนะครับยากลุ่มเบนโซไดซิปีนเนี่ยผมจะขอแบ่งตามนี้คือออกฤทธิ์ยาวนะครับและแรงนะครับแล้วก็สลับกับสั้นและเบาแต่มันก็จะมีบางอันคือออกฤทธิ์ยาวแล้วไม่ค่อยแรงนะครับบางอย่างออกฤทธิ์สั้นนะครับแต่ไม่แรงก็มีเหมือนกันก็มีการผสมผสานระหว่างความแรงกับระยะเวลาที่ออกฤทธิ์นะครับแต่ละตัวก็จะไม่เหมือนกันแล้วจริงๆรายละเอียดแต่ละตัวเนี่ยมันก็มีความแตกต่างกันผมจะยกตัวอย่างให้ตัวหนึ่งออกฤทธิ์ยาวและแรงนะครับตัวนี้ผมคิดว่าหลายๆคนอาจจะเคยได้ยินมันชื่อโคลนาซิแปมหรือริโวทริลการที่มันออกฤทธิ์ยาวและแรงมันแปลว่าอะไรยิ่งแรงยิ่งมีโอกาสติดง่ายครับยิ่งมีโอกาสติดง่ายถ้ามันออกฤทธิ์ยาวแปลว่าอะไรถ้ามันออกฤทธิ์ยาวมากๆแล้วเราไปกินก่อนนอนนะครับเช่นเรากินดึกๆแล้วเนี่ยบางทีฤทธิ์ของยามันลากยาวไปถึงกลางวันเลยทำให้เรามีความง่วงนอนได้นะครับมีความง่วงนอนมีความรู้สึกว่าไม่แจ่มใสวันนี้เราจะทำอะไรก็ไม่เต็มที่แต่ปัญหาคืออย่างนี้ครับบางคนเนี่ยไม่รู้ตัวด้วยซ้ำไปว่านั่นคือฤทธิ์ของยาอาจจะรู้สึกเหมือนปกตินั่นแหละแต่พอท่านหยุดยาแล้วเฮ้ยทำไมวันนี้มันรู้สึกตื่นตัวผิดปกตินะนั่นก็เป็นเพราะว่าก่อนหน้านั้นที่ท่านรู้สึกว่ามันปกติเนี่ยมันเป็นเพราะว่าฤทธิ์ของยาแต่ท่านไม่ได้รู้สึกอะไรต่างหากล่ะนะครับพอยามันหมดฤทธิ์ไปหลังจากที่ท่านหยุดท่านก็รู้สึกว่ามันเป็นอย่างนี้เองการที่เราไม่มียาอยู่ในร่างกายนะครับอีกตัวหนึ่งซึ่งผมคิดว่ามันเคยเป็นข่าวในประเทศไทยผมไม่รู้ว่าคนเคยได้ยินตัวนี้หรือเปล่ามันเป็นยาลิ้นฟ้านะครับเคยมีข่าวในประเทศไทยตัวนี้มันชื่อฟลูไนตราซิแปมนะครับหรือโรฮิปนอลบางคนเนี่ยเคยได้ยินโรฮิปนอลนะครับท
ที่วัยรุ่นเขาเคยเอามาช่วงทำให้เป็นลิ้นฟ้าๆตัวนี้เนี่ยจริงๆมันไม่ได้สีฟ้าล่ะแต่ว่ามันออกฤทธิ์แรงและนานมันคนเอาไปใช้ผิดเยอะนะครับทางบริษัทที่เขาทำเนี่ยเขาก็เลยใส่สีฟ้าเข้ามาให้ทำให้ทุกๆครั้งที่เราเห็นว่าเอ๊ะทำไมน้ำมันเป็นสีฟ้าก็เป็นเพราะว่ามียาตัวเนี้ยไปละลายอยู่จะได้ป้องกันไม่ให้เอาไปใช้ข่มขืนคนนะครับหรือว่าไปใช้ในการโจรกรรมหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับก็เนี่ยเป็นตัวที่ผมจำได้ว่ามันเคยออกข่าวที่ประเทศไทยไปแล้วนะครับพวกนี้2ตัวคือออกฤทธิ์แรงแล้วนานด้วยนะครับต่อมามันก็จะมีพวกที่ออกฤทธิ์ยาวนะครับแต่ว่ามันไม่ค่อยแรงมากนะครับพวกนี้เนี่ยก็กลางๆนะครับมันมีโอกาสติดได้เหมือนกันนะครับแต่ว่าอาจจะยากกว่าหน่อยยกตัวอย่างเช่นยาไดอะซิแปมแวลเลียมนะครับเดี๋ยวนี้บางคนเราก็ใช้ในการคลายกล้ามเนื้อก็ช่วยได้นะครับยาลิเบรียมคลอไดอะซิปอกไซด์พวกนี้เราใช้ในการเลิกเหล้านะครับพวกนี้2ตัวก็เป็นอยู่ในกลุ่มที่มันออกฤทธิ์ยาวแต่ไม่ค่อยแรงนะครับทีนี้กลุ่มที่ออกฤทธิ์สั้นถ้าสั้นและแรงนี่แหละครับกลุ่มนี้ทุกคนควรจะรู้ว่ามันติดง่ายมากนะครับเช่นอะไรบ้างที่ออกฤทธิ์สั้นและแรงนะครับตัวแรกก็คืออัลพราโซแลมหรือซาเนกนี่ทุกคนรู้จักแน่นอนตัวนี้เพราะหลายคนกินอยู่นะครับเมื่อออกฤทธิ์เร็วกินเข้าไปปุ๊บแป๊บเดียวออกฤทธิ์เลยนะครับก็จะช่วยในคนที่เป็นแพนิคใจสั่นง่ายกินตัวนี้ก็จะช่วยมากแต่พอหยุดปุ๊บเนี่ยมันก็อาการกำเริบได้แล้วมันก็หยุดยากมากซะด้วยไอตัวซาเนกนะครับต่อมามีดอมิคุมไมดาโซแลมนะครับก็อยู่ในกลุ่มนี้อีกกลุ่มนึงอีกตัวหนึ่งในกลุ่มนี้ซึ่งมันอาจจะดีกว่าหน่อยก็คือมันออกฤทธิ์ยาวกว่านิดนึงก็คือยาตัวที่เรียกว่าลอราซิแปมหรือแอติแวนนะครับตัวนี้มันอาจจะดีกว่าไอตัวซาเน็กเพราะมันติดยากกว่าหน่อยหนึ่งแต่ก็ติดได้เหมือนกันนะครับและสุดท้ายมันก็จะมีชนิดที่ออกฤทธิ์สั้นนะครับออกฤทธิ์สั้นแล้วก็อยู่ไม่ค่อยแรงเท่าไหร่นะครับตัวนี้ก็ชื่อผมจำชื่อการท้าประเทศไทยไม่ได้นะครับแต่มันชื่อเทมาซิแปมตัวนี้ก็จะออกฤทธิ์อ่อนๆแล้วก็สั้นๆนะครับแต่ละตัวมีที่ใช้ที่ไม่เหมือนกันเลยนะครับแล้วแน่นอนว่าหลายคนเวลาที่นอนไม่หลับทรมานเราก็มักจะขออะไรหมอครับขอยานอนหลับที่ออกฤทธิ์เร็วหน่อยนะครับที่กินแล้วมันหลับนะครับปัญหามันคืออย่างนี้ครับไอ้ยาที่ออกฤทธิ์เร็วและแรงและหลับเมื่อกี้ผมบอกว่ามันคือยาที่ติดง่ายที่สุดในกลุ่มเบนโซไดอะซิปีนครับดังนั้นเนี่ยอันนี้แหละครับถ้าท่านขอตัวพวกนี้แล้วล่ะก็ผมแนะนำว่าท่านควรจะกินระยะสั้นๆเท่านั้นสั้นแค่ไหนนี่ตรงนี้สำคัญละเรารู้กันว่าถ้ายานอนหลับกินเป็นประจำเกิน1 เดือนอันนี้แปลว่าระยะยาวแล้วเริ่มมีปัญหาแล้วจริงๆสำหรับผมนะครับใน2 อาทิตย์แรกคุณจะกินยานอนหลับไม่มีปัญหาแต่ถ้าเกิดเลย2 อาทิตย์แรกเป็นต้นไปแล้วอะต้องไปหาสาเหตุแล้วว่าเฮ้ยมันมีอะไรที่ทำให้เรานอนไม่หลับหรือทำให้เราจำเป็นจะต้องใช้ยาตัวนี้อยู่นะครับเราควรจะต้องไปแก้ที่สาเหตุไม่ฉะนั้นเนี่ยโอกาสติดยาของคุณจะสูงมากครับอย่าลืมนะครับ2 อาทิตย์แรกผมโอเคแต่ถ้าเกิด2 อาทิตย์ถึง1 เดือนนี้ต้องเริ่มระวังแล้วว่าเรามีอะไรหรือเปล่าเพราะถ้าเกิดเกินเดือนเนี่ยโอกาสจะติดสูงนะครับแล้วถ้าเรากินเกิน1 เดือนไปแล้วทำไงล่ะนะครับผมต้องบอกอย่างนี้ก่อนแต่ละคนเนี่ยความนานที่จะเกิดการติดยามันไม่เท่ากันนะครับขนาดของยาที่เรากินแล้วจะทำให้เกิดการติดก็ไม่เท่ากันดังนั้นมันไม่มียาที่บอกว่าขนาดเท่านี้ถือว่าเยอะหรือเปล่าขนาดนี้เท่านี้ถือว่าน้อยหรือเปล่านะครับมันแล้วแต่คนแต่ละคนตอบสนองต่อยาไม่เหมือนกันเลยนะครับไม่เหมือนกันนะครับแต่โดยเฉลี่ยแล้วคือ1 เดือนเนี่ยถือว่าเริ่มติดแล้วทีนี้ถ้าท่านกินมาระยะเวลานานแล้วเนี่ยแล้วท่านจะหยุดยาล่ะเกิดอะไรขึ้นมันห้ามหยุดทันทีนะครับถ้าหยุดทันทีจะเกิดอาการถอนยามีอาการยังไงนะครับมันก็จะมีอาการ1นอนไม่หลับแน่ๆละบางคนก็ปวดหัวหงุดหงิดไมเกรนขึ้นมีมือสั่นอย่างนี้เลยใจสั่นนะครับบางคนมีอาการปวดท้องคลื่นไส้อาเจียนนะฮะถ้าคนไหนกินขนาดเยอะๆเลยเนี่ยนะครับแล้วเราหยุดทันทีอาจจะมีอาการชักได้นะครับอาจจะมีอาการชักได้ดังนั้นเวลาที่เราจะหยุดยาพวกนี้เนี่ยเราจะค่อยๆลดลงไป 25% แล้วจริงๆวิธีที่ดีที่สุดก็คือถ้าเรากินตัวที่มันออกฤทธิ์เร็วแรงสั้นๆเลยนะครับควรจะเปลี่ยนไปเป็นตัวที่ออกฤทธิ์อ่อนลงมาหน่อยแต่ยาวเพราะแบบยาวเนี่ยมันจะทำให้ระดับยามันคงที่มากกว่านะครับไม่ใช่เดี๋ยวขึ้นเดี๋ยวลงเดี๋ยวขึ้นเดี๋ยวลงการที่มันขึ้นแล้วมันลงทันทีเนี่ยนะครับตอนที่มันลงเนี่ยเราจะมีการถอนได้ถ้าเราไม่กินตัวใหม่เข้าไปแต่ถ้าเรากินตัวที่มันออกฤทธิ์ยาวเป็นอย่างนิ่งๆอย่างเงี้ยนะครับมันจะไม่มีขึ้นแล้วไม่มีลงอาการถอนยาของเราจะมีเหมือนกันนะครับแต่มันจะน้อยกว่าดังนั้นประการแรกคือเปลี่ยนยาไปเป็นตัวที่มันออกฤทธิ์สั้นออกฤทธิ์ได้
ยาวๆกว่าแล้วก็ไม่ค่อยแรงนะครับต้องเปลี่ยนเป็นแบบนี้ก่อนนะครับอันที่2แน่นอนว่าท่านจะต้องรักษาเหตุผลหรือสาเหตุที่ทำให้ท่านมีอาการแล้วนอนไม่หลับแล้วต้องใช้ยาตั้งแต่แรกอันที่3เวลาจะลดขนาดยาลดประมาณสัก 25% นะครับทุกๆ 1-2 อาทิตย์นะหรือบางคนอาจจะต้องช้ากว่านั้นด้วยซ้ำไปแต่ว่านี่คือหลักโดยคร่าวๆในการที่จะลดยาให้ได้คำถามคือเฮ้ยแล้วเราจะลดยาไปทำไมนะครับอย่างที่ผมบอกถ้าระยะยาวเนี่ยบางคนจะมีปัญหาต่อระบบสมองและฟังดีๆนะครับปัญหาต่อระบบสมองไม่มีใครรู้ว่ากินไปนานเท่าไหร่แล้วถึงจะเกิดและที่สำคัญคือถ้ามันเกิดไม่ใช่ทุกคนเมื่อเราหยุดยาแล้วจะกลับมาเป็นปกติได้บางคนหยุดยาแล้วสมองมันก็เสียไปถาวรเลยครับเสียถาวรไม่มีใครรู้นะครับว่าท่านกินไปนานขนาดนั้นแล้วสมองท่านเสียแล้วหรือยังตอบไม่ได้ครับมันแล้วแต่ดวงเลยนะครับบางคนก็กินแล้วไม่มีปัญหาแล้วเลิกแล้วก็ไม่มีปัญหาบางคนกินไปนิดนึงแล้วมันมีปัญหาพอเลิกแล้วก็ยังมีปัญหาอยู่ดีนะครับดังนั้นส่วนใหญ่เราจะแนะนำว่าเฮ้ยเลิกซะเถอะนะครับถึงตอนนี้เนี่ยผมอยากจะแนะนำยาอีกกลุ่มหนึ่งให้ท่านรู้จักเป็นยานอนหลับอีกกลุ่มหนึ่งเหมือนกันที่เราเรียกว่า non benzodiazepine เฮ้ยมันมีตัวอะไรบ้างนะครับบางคนอาจจะเคยได้ยินยากลุ่มนี้1 zolpidem zaleplon esoplicon 3ตัวนี้นะครับโซพีเดมเนี่ยผมคิดว่าเมืองไทยอาจจะใช้ชื่อเดียวกับเมืองนอกก็คือยาชื่อแอมเบียนนะครับตัวนี้เนี่ยมันเป็นตัวที่กลุ่มนี้นอนเบนโซไดซิปินทั้ง3ตัวนี่นะครับมันก็ไปจับกับกาบาเอในสมองเหมือนกันแต่จับที่เฉพาะเจาะจงมากเลยคือเป็นกาบาเอตัวตุ่มหนึ่งที่เรียกว่าอัลฟา1มันจะจับกับตรงนี้นะครับยากลุ่มนอนเบนโซไดซิปินเนี่ยมันมีข้อดีเหนือกว่ายานอนหลับกลุ่มเบนโซไดซิปินอย่างหนึ่งก็คือมันโอกาสติดยากหน่อยโอกาสถอนยามันจะยากหน่อยนะครับนี่คือข้อดีของมันเลยนะครับแต่ข้อเสียของมันมีเหมือนกันครับมันไม่สามารถคลายกังวลได้ไม่สามารถคลายกล้ามเนื้อได้แล้วมันก็ไม่สามารถป้องกันการชักได้ครับนี่คือข้อเสียของมันนะครับแต่นอกเหนือจากนั้นแล้วมันมีข้อดีอันอื่นคือมันติดยากแล้วมันก็ถอนยาได้ยากอย่างไรก็ตามบางคนกินตัวนี้แล้วก็ไม่หลับนะครับต้องไปกินกลุ่มเบนโซไดซิปีนหรือบางคนกินตัวนี้แล้วก็หลับดีดังนั้นเนี่ยแต่ละคนมันจะตอบสนองต่อยากลุ่มนี้ไม่เท่ากันนะครับทีนี้เรามาลองดูไปเป็นตัวก่อนตัวที่ผมอยากจะพูดเรื่อยๆก็คือตัวชื่อว่าแอมเบียนหรือโซพีเดมนะครับตัวนี้เนี่ยข้อเสียของมันนะครับมันจะมีอยู่อย่างหนึ่งข้อเสียของมันคือทำให้ท่านนอนละเมอนะครับแล้วนอนละเมอเนี่ยบางทีมันไม่ใช่แค่ละเมอในพูดเฉยๆนะครับมันลุกออกมาเดินเลยครับลุกออกมาเดินแล้วคนที่เขาเห็นแล้วก็จะตกใจครับเหมือนเราผีเข้าเดินแล้วก็ลืมตาเหมือนปกติเหมือนเป็นคนธรรมดาเดินไปแต่ว่าทักแล้วไม่ตอบอะไรอย่างเงี้ยนะครับอันเนี้ยภาษาอังกฤษเราจะเรียกว่า sleep walking นะครับหรือเดินในขณะหลับนะมันมีคำศัพท์ทางการแพทย์เราจะเรียกว่า somnambulism นะครับเป็นผลข้างเคียงเด่นของไอ้ตัวนี้เลยซึ่งทุกคนจะต้องรู้แล้วมักจะเกิดขึ้นกับผู้หญิงที่อายุเยอะขึ้นมาหน่อยนะครับกินยาตัวนี้ครั้งแรกในชีวิตแล้วมันเกิดแบบนี้ขึ้นมาถ้าเกิดแบบนี้ขึ้นมาแล้วคุณต้องเปลี่ยนยาละเพราะถ้าคุณกินต่อไปคุณจะเดินอย่างเงี้ยแล้วถ้าโชคร้ายนะครับเดินอยู่แล้วคุณตกบันไดไประหว่างนั้นหรือกระโดดออกนอกหน้าต่างไปอย่างเงี้ยนะครับหรือไปถือมีดทำครัวแล้วหั่นอะไรอยู่คุณลองดูหนังผีนะครับเข้าใจฟิลหนังผีใช่ไหมครับคนเหล่านี้ไม่รู้ตัวนะครับไม่รู้ตัวว่าตัวเป็นไรลืมตาตลอดนะครับเดินเข้าห้องครัวเกิดหิวขึ้นมาเอาแครอทมาหั่นถึกอย่างเงี้ยแล้วคุณเดินไปเห็นคุณเรียกแล้วเขาไม่ตอบสนองคุณนะครับไม่ตอบสนองแล้วอาจจะหันมามองหน้าคุณแล้วอาจจะพูดอะไรสักอย่างที่หยดอะไรเงี้ยก็ได้นะครับอาจจะตกใจสำหรับคุณก็ได้นะแต่จริงๆมันคือฤทธิ์ของยาไม่ใช่ผีเข้าใดๆทางใดนะครับนั่นคือผลของยาอย่างหนึ่งนะดังนั้นคุณก็ระวังไว้แล้วกันถ้าเกิดจะกินยาตัวแอมเบียนนะครับผลข้างเคียงอื่นก็มีเหมือนกันนะครับแต่ว่าตัวนี้เด่นที่สุดที่เราต้องรู้นะครับอีกตัวหนึ่งก็คือซาเลปลอนนะครับแล้วก็อีกตัวสุดท้ายก็คือเอสโอปลิโคนไอ้2ตัวนี้เนี่ยนะครับบางคนกินแล้วมีอาการเวียนหัวปวดหัวได้อันนั้นคืออาการหลักของยาเลยนะครับแล้วยาพวกนี้เนี่ยนะครับก็จำเป็นจะต้องให้แพทย์สั่งนะครับก็ต้องมาดูว่าของเราเนี่ยมันเหมาะกับยาตัวไหนดังนั้นโดยสรุปนะครับยาที่ทำให้เราง่วงเนี่ยมันมีหลากหลายไปหมดนะครับแต่ตัวที่เราน่าจะต้องเข้าใจก็คือกลุ่มเบนโซไดซิปีนนะครับกลุ่มนี้มันสามารถทำให้เราติดได้นะครับแล้วก็มีอาการถอนยา
หยุดทันทีเลยไม่ได้นะครับระยะยาวมีผลต่อระบบจิตประสาทสมองได้นะครับถ้าเกิดกินเกิน1 เดือนไปแล้วเนี่ยต้องระวังแล้วครับเพราะว่ามันอาจจะส่งผลต่อทำให้กล้ามเนื้อของเราอ่อนแรงนะครับทำให้การตัดสินใจแล้วก็ความจำของเรามันมีปัญหาได้บางคนหยุดยาแล้วมันก็ไม่หายนะครับยิ่งนานยิ่งไม่หายใหญ่เลยนะครับมีผลต่อระบบภูมิต้านทานของเราทำให้เราอ่อนแอติดเชื้อได้ง่ายบางคนทำให้เกิดริ่มเลือดในร่างกายได้ง่ายดังนั้นตรงนี้ก็ต้องระวังเวลาที่เราจะเลือกใช้ยาตัวใดตัวหนึ่งนะครับเราจะดูด้วยว่าคนไข้เนี่ยมีอาการแบบไหนแล้วก็เลือกยาให้มันเหมาะสมนะครับไม่ใช่เลือกตามใจว่าจะต้องแรงเท่านั้นนะครับเพราะไม่ฉะนั้นเนี่ยถ้าท่านกินแบบนั้นเข้าไปเนี่ยโอกาสยิ่งมันแรงยิ่งมันออกฤทธิ์เร็วเท่าไหร่โอกาสติดก็ยิ่งสูงขึ้นเท่านั้นนะครับแล้วมันก็เลิกยากขึ้นเท่านั้นนะครับตรงนี้คือปัญหานะครับแล้วก็ถ้าเป็นไปได้เดี๋ยวนี้เราก็มักจะใช้เป็นยากลุ่ม non benzodiazepine อย่างที่เมื่อกี้บอกเลยนะครับเพราะว่ายากลุ่มนี้มันติดยากกว่านะครับแต่มันก็จะมีผลข้างเคียงเฉพาะเจาะจงของมันด้วยตัวเองนะครับงั้นวันนี้ก็สรุปให้ฟังเพียงเท่านี้นะครับถ้าเกิดว่าใครมีปัญหาเรื่องของการนอนหลับนะครับลองกลับไปฟังคลิปเรื่องของการนอนหลับของผมดูนะครับหรือว่าไลฟ์เรื่องของการนอนหลับในนั้นก็แนะนำวิธีเรื่องของการนอนหลับถ้าคนไหนที่กินยากลุ่มนี้อยู่หรือคิดจะกินนะครับผมคิดว่าประมาณสัก2 อาทิตย์เนี่ยพอแล้วถ้าเลยกว่านั้นเนี่ยท่านควรจะต้องปรึกษาหมอแล้วว่ามันมีเหตุผลอะไรบ้างบางคนก็คงจะต้องมีคำถามว่าเอาแล้วไม่ได้กินทุกวันล่ะกินบ้างไม่กินบ้างกินแล้วแต่เวลาตรงนี้เนี่ยไม่มีใครบอกได้นะครับว่ากินบ้างไม่กินบ้างแล้วมันจะเกิดอะไรขึ้นมาเมื่อไหร่ผมก็ตอบท่านไม่ได้เหมือนกันนะครับบางคนอาจจะบอกว่าอาทิตย์ละครั้งพอไหมเป็นอะไรหรือเปล่าอาทิตย์ละครั้งเนี่ยมันก็ไม่ค่อยเป็นอะไรแต่ถ้าเกิดอาทิตย์ละ2-3 ครั้งเนี่ยผมคิดว่าเฮ้ยอันนั้นน่าจะมีปัญหาแล้วคุณต้องระวังให้ดีเพราะว่ามันมีโอกาสจะติดได้ยิ่งบ่อยยิ่งติดได้ง่ายมันก็คือเหมือนเหล้าดีๆนั่นแหละครับนะโอเควันนี้ผมก็เล่าให้ฟังเพียงเท่านี้นะครับถ้าใครสงสัยก็สอบถามมาแล้วกันนะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ